สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับบทเรียนผู้นำของคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพนะคะซึ่งวันนี้บทเรียนผู้นำเราเดินทางไปถึงบทที่23แล้วนะคะบทที่23ซึ่งในวันนี้เนี่ยเนื้อหาหรือว่าเนื้อเรื่องของเราก็คือว่าเป็นตอนที่ชื่อว่าจังหวะของนาฬิกาจังหวะของนาฬิกาทุกคนน่ะมีนาฬิกาส่วนตัวของแต่ละคนอยู่แล้วนะคะวันนี้เรามาดูกันว่าจังหวะของนาฬิกามันเกี่ยวเนื่องยังไงกับการเป็นผู้นำและจังหวะของนาฬิกามันเกี่ยวเนื่องยังไงกับระบบของ G12 นะคะองค์ประกอบทุกอย่างของนิมิตเนี่ยต่างก็มีความสำคัญแล้วก็ความสำเร็จของนิมิตทั้งหมดทั้งของนิมิตของคริสตจักรหรือว่านิมิตในชีวิตส่วนตัวของเราหรือจริงๆรวมไปถึงนิมิตที่มาจากพระเจ้านิมิตของพระเจ้าเนี่ยเวลาที่จะสำเร็จได้มันขึ้นกับองค์ประกอบต่างๆหลายอย่างที่มารวมตัวกันและแน่นอนแต่ละองค์ประกอบต้องมีความแน่นอนในการทำพันธกิจของพระเจ้าก็คือในการนำโลกนี้กลับมาหาพระเจ้าจำเป็นที่จะต้องมีจังหวะของนาฬิกาที่จะต้องเดินอย่างแม่นยำแล้วก็ถูกต้องทุกอย่างสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำเนี่ยพระองค์ล้วนมีเรียกว่าอะไรพระเจ้ามีจังหวะของเวลาแล้วก็มีเวลากำหนดของพระเจ้าเวลานั้นจะต้องเกิดแบบนี้เวลานี้จะต้องเกิดแบบนั้นแผนการจะต้องสำเร็จเวลานี้พระเยซูจะต้องมาเกิดเวลานั้นทุกอย่างที่พระเยซูทำและทุกอย่างที่พระบิดาได้ทรงดำริไว้ล้วนแล้วแต่มีจังหวะของเวลาแล้วก็จังหวะของนาฬิกาสิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันความสำเร็จในชีวิตของเราหรือว่าความสำเร็จในการปฏิบัติรับใจพระเจ้าเนี่ยจำเป็นจะต้องมีจังหวะของนาฬิกาที่ถูกต้องแล้วก็แม่นยำแล้วก็แน่นอนและถ้าพูดถึงนาฬิกานะคะคิดว่าหลายท่านคงจะทราบว่านาฬิกาชื่อดังที่สุดในโลกเนี่ยก็คือเป็นนาฬิกาบิ๊กเบนไม่ได้เป็นชื่อยี่ห้อนะคะเป็นนาฬิกาบิ๊กเบนที่อยู่ที่ประเทศอังกฤษถามว่านาฬิกาตรงนี้ดังเพราะอะไรเป็นนาฬิกาที่ดึงดูดผู้คนไปทั่วโลกพวกคนทั่วโลกที่ไปที่นั่นใครไปถึงที่ประเทศอังกฤษก็จะต้องไปดูนาฬิกาบิ๊กเบนนี้เพราะว่าทั่วโลกถือว่านาฬิกาบิ๊กเบนเนี่ยมีความเที่ยงตรงแล้วก็แม่นยำมากที่สุดในโลกการปรับนาฬิกาของทั้งโลกการปรับนาฬิกาของทั้งโลกอ้างอิงจากนาฬิกาบิ๊กเบนนะคะดังนั้นถ้าเราจะรู้ก็คือว่านาฬิกาบิ๊กเบนที่ประเทศอังกฤษเนี่ยจะได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดีแล้วก็ได้รับการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องเพราะว่ามันเป็นนาฬิกาที่กำหนดเวลาของทั้งโลกแล้วก็ทุกชิ้นส่วนของนาฬิกาบิ๊กเบนเนี่ยจะต้องได้รับการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญนะไม่ใช่เรื่องธรรมดานะได้รับการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้มั่นใจว่านาฬิกาบิ๊กเบนน่ะจะเที่ยงตรงตลอดไปเอาล่ะนาฬิกาบิ๊กเบนเป็นเรื่องของเวลาที่อยู่ในโลกนะคะแต่ว่านาฬิกาบิ๊กเบนก็มีส่วนในการที่จะเกี่ยวข้องกับชีวิตฝ่ายวิญญาณของคริสเตียนเช่นเดียวกันแล้วมาดูด้วยกันว่าแล้วจังหวะนาฬิกาของการสร้างทีมในระบบของ G12 เนี่ยมีอะไรบ้างที่เราจะต้องคำนึงและถ้าเราคำนึงและเราใส่ใจในรายละเอียดตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้นาฬิกาของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเรากำหนดต่างๆที่พระเจ้ามีในชีวิตของเรามันจะเที่ยงตรงแล้วก็แม่นยำนะคะเรามาดูประการที่1นะคะจังหวะของนาฬิกาในแบบ G12 คืออะไรบ้างประการที่1ก็คือว่าเป็นเรื่องของนิมิตนะคะนิมิตน่ะสำคัญที่สุดนิมิตสำคัญที่สุดนิมิตคือจังหวะของนาฬิกาของ G12 นิมิตเนี่ยเปรียบเหมือนกลไกของนาฬิกานิมิตเนี่ยเปรียบเหมือนกลไกของนาฬิกาเวลาสมมติเราเอานาฬิกาขึ้นมาเรือนหนึ่งเนี่ยเราจะพบว่าหน้าปัดของนาฬิกาเนี่ยไม่ได้เป็นชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดโอเคเวลาที่เรายกนาฬิกาขึ้นมาเราจะดูหน้าปัดเป็นอันดับแรกแต่จริงๆแล้วหน้าปัดไม่ใช่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้หน้าปัดมันเดินไปได้คืออะไรคือกลไกที่อยู่เบื้องหลังหน้าปัดอันนี้ถ้ากลไกไม่ดีหน้าปัดข้างหน้าก็ไม่ได้มีประโยชน์อันใดเลย
เลย ดังนั้นเวลาที่เราปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรในอาณาจักรของพระเจ้าเราสร้างคนเราสร้างทีมเราประกาศเราขยายพันธกิจการงานของพระเจ้าหลายสิ่งหลายอย่างเป็นสิ่งที่เรามองเห็นข้างนอกเหมือนกับหน้าปัดนาฬิกาแต่จริงๆสิ่งที่คริสตจักรหรือว่าคริสเตียนหรือว่าผู้รับใช้จะต้องคำนึงก็คือกลไกของนาฬิกาที่อยู่เบื้องหลังหน้าปัดนั้นอันได้แก่นิมิตที่มาจากพระเจ้านิมิตน่ะมองไม่เห็นเหมือนกลไกของนาฬิกาที่เรามองไม่เห็นแต่เพราะว่ากลไกมันเดินอย่างเป็นระบบระเบียบของมันเราจึงเห็นหน้าปัดของนาฬิกาหลายๆคริสตจักรทำไมเราถึงเห็นว่าเป็นคริสตจักรที่ประสบความสำเร็จเป็นคริสตจักรที่เคลื่อนไปและเป็นคริสตจักรที่แตะใจเป็นคริสตจักรที่มีอิทธิพลต่อสังคมเพราะอะไรเพราะว่านิมิตของคริสตจักรนั้นๆน่ะมันยังถูกเคลื่อนที่ไปอย่างแม่นยำดังนั้นวันนี้ก็หนุนใจเราในฐานะที่เราอยู่ในคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพการที่จะให้พันธกิจการงานของคริสตจักรเคลื่อนไปอย่างแม่นยำสิ่งที่เราต้องคำนึงคืออะไรนิมิตของพระเจ้าเราจำเป็นต้องมีนิมิตในการเคลื่อนอาณาจักรของพระเจ้าอย่ามัวมองจำนวนคนที่เชื่อในแต่ละสัปดาห์หรือว่าอย่ามัวมองเขาเรียกว่าอะไรรอบไลฟ์ของแต่ละสัปดาห์แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้งานของพระเจ้าเคลื่อนก็คือการที่เรายังต้องมีนิมิตที่มาจากพระเจ้าและนิมิตนั้นน่ะมันจะขับเคลื่อนเราให้เราแบบไปไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกับกลไกที่อยู่เบื้องหลังของนาฬิกานะคะอย่าให้เขาเรียกว่าอย่าให้เราหลงประเด็นอย่าให้คริสเตียนหลงประเด็นอย่าไปหลงกับสิ่งที่อยู่ที่หน้าปัดหรืออย่าไปหลงกับสิ่งที่อยู่ข้างนอกที่เรามองเห็นเท่านั้นเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้จังหวะของนาฬิกาของเราเที่ยงตรงแล้วก็แม่นยำและจังหวะนาฬิกาที่พระเจ้ากำหนดให้กับเราเที่ยงตรงและแม่นยำเราจำเป็นที่จะต้องมีนิมิตนิมิตของเราก็คือเป็นนิมิตของการสร้างคนเป็นนิมิตของการสร้างคริสตจักรเราจำเป็นที่จะต้องอยู่ในนิมิตนี้จนกระทั่งแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จเหมือนกับตอนที่พระเยซูคริสต์อยู่ในโลกใบนี้แหละพระองค์ทำตามนิมิตเป็นแรงขับเคลื่อนให้พระเจ้าทำแผนการที่พระบิดาได้ใช้พระองค์มาอย่างสำเร็จลุล่วงนะคะดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คริสตจักรขาดนิมิตคริสตจักรก็ขาดการเคลื่อนที่มาจากพระเจ้าและในชีวิตส่วนตัวของเราด้วยเช่นเดียวกันถ้าเราดำเนินไปอย่างปราศจากนิมิตเนี่ยเราก็ปราศจากการเคลื่อนไปข้างหน้าจริงๆนิมิตมันก็อารมณ์ถ้าจะเปรียบมันก็เหมือนกับความฝันหรือว่าเป้าหมายของเราในอนาคตในการใช้ชีวิตมนุษย์ทุกคนเราจำเป็นที่จะต้องมีเป้าหมายในการเดินไปข้างหน้าคริสตจักรก็เหมือนกันอาณาจักรของพระเจ้าก็เช่นเดียวกันนิมิตของเราจะต้องสอดคล้องกับนิมิตของพระเจ้าการนำคนการผนวกคนการสร้างคนและการส่งคนออกไปให้นิมิตเนี้ยเข้ามาในคริสตจักรและให้นิมิตเนี้ยเข้ามาอยู่ในใจของเราแต่ละคนแล้วจะทำให้นาฬิกาของพระเจ้าเที่ยงตรงในชีวิตของเรานะฮะประการที่2เรามาดูด้วยกันว่าจังหวะของนาฬิกาเนี่ยนอกจากจะต้องคำนึงถึงเรื่องนิมิตแล้วต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรอีกประการที่2ก็คือว่าการสร้างชีวิตของผู้เชื่อแต่ละคนอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากที่จะทำให้จังหวะของนาฬิกาฝ่ายวิญญาณของเราเดินไปอย่างเที่ยงตรงแล้วก็แม่นยำไม่เพียงแต่จะต้องมีนิมิตที่มาจากพระเจ้าแล้วเกาะติดนิมิตนั้นพยายามทำให้นิมิตสำเร็จแต่อันดับต่อมาที่เราจำเป็นที่จะต้องยึดไว้ก็คือว่าเป็นการสร้างชีวิตของผู้เชื่อแต่ละคนให้เติบโตในทางของพระเจ้าโมเดลของ G12 เนี่ยเกิดขึ้นได้ด้วยชิ้นส่วนที่แตกต่างอย่างหลากหลายแล้วก็จริงๆก็เหมือนกับผู้เชื่อแต่ละคนนั่นแหละผู้เชื่อแต่ละคนเนี่ยเปรียบเหมือนชิ้นส่วนต่างๆที่มาประกอบเข้าด้วยกันโดยการมีเป้าหมายอันเดียวกันเมื่อกี้เราพูดถึงนิมิตใช่ไหมคะเมื่อกี้เราพูดถึงนิมิตแต่ในข้อต่อมาเราพูดถึงคนที่เป็นชิ้นส่วนที่จะประกอบเพื่อให้นิมิตนั้นน่ะสำเร็จเพราะว่าตามลำพังของเวลาที่เราอยู่ในคริสตจักรเนี่ยตามลำพังของคนคนเดียวไม่สามารถที่จะเคลื่อนการงานของพระเจ้าได้นิมิตใหญ่จำเป็นที่จะต้องมีทีมใหญ่แต่ทีมใหญ่มาจากไหนมาจากการที่เราสร้างผู้เชื่อแต่ละคนให้เขาเติบโตตามของประทานแล้วก็ตามพระประสงค์ที่มาจากพระเจ้าเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของนิมิตว่าเปรียบเหมือนกลไกของนาฬิกาแต่ส่วนผู้เชื่อแต่ละคนน่ะเปรียบเหมือนชิ้นส่วนต่างๆที่อยู่ในนาฬิกานั้นนิมิตคือกลไกแต่ว่าตัวบุคคลหรือตัวผู้เชื่อคือ
คือชิ้นส่วนต่างๆที่อยู่ในกลไกนั้นดังนั้นเนี่ยชิ้นส่วนต่างๆก็คือจะต้องทำงานตามกลไกหมายความว่าสมาชิกที่อยู่ในคริสตจักรต้องเดินไปตามนิมิตที่มาจากพระเจ้าแล้วก็จริงๆมันเหมือนกับบางคนอาจจะแบบมีข้อท้วงติงคือไม่ว่าเราจะอยู่ที่คริสตจักรไหนนะคะเราก็จำเป็นที่จะต้องเคลื่อนไปตามกลไกของคริสตจักรนั้นถ้าคุณไม่พอใจที่จะอยู่ในคริสตจักรแห่งนี้หรือไม่พอใจที่จะอยู่ในนิมิตนี้ต่อให้คุณย้ายสัมมโนครัวไปในคริสตจักรไหนก็ตามแต่ละคริสตจักรจะมีนิมิตที่เป็นของตัวเองที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้ซึ่งมันสอดคล้องกับน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าแต่คือกำลังจะบอกว่าไม่ว่าเราจะเป็นชิ้นส่วนอยู่ในนาฬิกาอันไหนเราจำเป็นที่จะต้องเดินไปตามกลไกนั้นถ้าเราอยู่ในคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพก็ไปด้วยกันกับนิมิตของคริสตจักรนะคะแล้วก็เมื่อชิ้นส่วนต่างๆทำงานตามกลไกของมันเนี่ยระบบความแม่นยำของนาฬิกาจังหวะนาฬิกาเนี่ยมันก็จะเที่ยงตรงแล้วก็แม่นยำด้วยนะคะผู้เชื่ออยู่ในนิมิตแล้วก็ทำตามนิมิตที่มาจากพระเจ้าการที่จะอยู่ในนิมิตหรือการที่จะทำตามนิมิตได้จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ไหนจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่เราทั้งหลายทุกคนจะต้องสร้างผู้เชื่อแต่ละคนน่ะให้เข้มแข็งฝ่ายวิญญาณผู้เชื่อจะต้องถูกพัฒนาให้กลายเป็นผู้รับใช้พระเจ้าผู้เชื่อจะต้องถูกพัฒนาให้กลายเป็นผู้รับใช้พระเจ้าและนี่คือพันธกิจอันสำคัญที่เราจะต้องสร้างให้คนเข้มแข็งในฝ่ายจิตวิญญาณเขาจะต้องลุกขึ้นมาปฏิบัติรับใช้พระเจ้าไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งในเวลาที่เหมาะสมการสร้างสาวกเนี่ยทำให้หน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมายจากพระเจ้ามันสำเร็จแล้วก็ทำให้แต่ละคนสามารถใช้ความสามารถของตัวเองเพื่อพันธกิจของพระเจ้าอย่าลืมนะคะถ้าเราบทเรียนกันตั้งแต่ตอนต้นๆเกี่ยวกับเรื่องของผู้นำก็คือว่าสมาชิกที่พระเจ้าประทานให้คริสตจักรอ่ะเขาก็เหมือนเพชรเขาเหมือนเพชรที่กำลังรอเวลาในการที่จะฉายเพชรนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไรส่องสว่างอ่ะหน้าที่ของผู้รับใช้ก็คือจะต้องเจรไนสร้างชีวิตของเขาจนกระทั่งประกายของเพชรได้ส่องแสงมนุษย์ทุกคนมีค่าผู้เชื่อทุกคนที่อยู่ในคริสตจักรล้วนมีค่าเพียงแต่ละคนรอเวลาว่าจะมีใครสักคนหยิบชีวิตของเขาขึ้นมาเจรไนเพื่อให้เห็นถึงคุณค่าและความหมายในการใช้ชีวิตที่พระเจ้าได้ทรงเรียกเขาดังนั้นวันนี้เราไม่ว่าเราจะทำงานกับคนในกลุ่มไหนให้เราใช้ชีวิตของทุกคนที่จะเป็นประโยชน์ในอาณาจักรของพระเจ้านะคะแล้วก็หน้าที่ในการสร้างเนี่ยเราก็เรียนมาอีกหลายบทแล้วเช่นเดียวกันว่าการสร้างจิตวิญญาณให้เติบโตก็คือการสร้างคุณลักษณะชีวิตของพระเยซูคริสต์ในผู้คนเราย้อนกลับไปตอนที่พระเยซูสร้างสาวกพระเยซูถ่ายทอด DNA ถ่ายทอดลักษณะของพระองค์ในสาวกเลยใช้เวลาในการรับใช้ด้วยกันกินด้วยกันนอนด้วยกันใช้เวลาทุกอย่างด้วยกันในที่สุดมันมีขบวนการเกิดการที่ได้ไหลวิญญาณน่ะพ่อบอกว่าวิญญาณมันจะถ่ายวิญญาณใช่ไหมคะวิญญาณของพระเยซูคริสต์ลักษณะของพระเยซูคริสต์ได้ไหลออกไปสู่สาวกแล้วหลังจากนั้นน่ะสาวกทั้ง12คนก็ไหลวิญญาณอันแบบเดียวกันหรือว่าลักษณะของพระเยซูคริสต์ไปในทีมที่เขาสร้างต่อกันไปจนมาถึงชีวิตของเราได้รับลักษณะชีวิตของพระเยซูคริสต์จากพี่เลี้ยงจากคนที่สร้างเราและก็สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือว่าสร้างลักษณะชีวิตของพระเยซูคริสต์ในคนที่เราสร้างต่อไปไม่ให้มีที่สิ้นสุดนะคะถ้าเราอ่านในพระวจนะในพระธรรมปฐมกาลที่พระเจ้าบอกว่าอวยพรให้มนุษย์น่ะมีลูกดกเต็มทวีในแผ่นดินโลกมันก็คือแน่นอนส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการสร้างครอบครัวเป็นลูกหลานในฝ่ายร่างกายพระเจ้าจะให้เรามีลูกดกแต่ว่าเวลานี้สิ่งที่เราสามารถทำได้นอกจากเป็นลูกหลานในฝ่ายร่างกายแล้วก็คือว่าเรามาร่วมกันขยายเผ่าพันธุ์ของพระเจ้าขยายความดีงามของพระเจ้าโดยการที่ขยายลูกหลานฝ่ายวิญญาณสาวกฝ่ายวิญญาณทีมฝ่ายวิญญาณกระจาย DNA ของพระเจ้าส่ง DNA ของพระเจ้าให้เกิดขึ้นในคนในยุคนี้ให้มากที่สุดและสังคมจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อคนในสังคมถูกเปลี่ยนแปลงจากภายในที่มาจากพระเจ้านี่คือพันธกิจที่เราจะต้องทำนะคะเอาล่ะไป2ประการแล้วนะคะประการที่1แล้วกำลังพูดถึงเรื่องของจังหวะของนาฬิกาประการที่1เป็นเรื่องของนิมิตน่ะคือกลไกที่มันจะขับเคลื่อนให้หน้าปัดสามารถเคลื่อนไปได้แล้วก็ประการ
ำที่สองเป็นเรื่องของสมาชิกแต่ละคนที่อยู่ในคริสตจักรซึ่งเปรียบเหมือนชิ้นส่วนต่างๆที่อยู่ในกลไกมันจะต้องไปตามกลไกผู้เชื่อจะต้องไปตามนิมิตของคริสตจักรและเขาจะไปตามกลไกและไปตามนิมิตก็ต่อเมื่อชีวิตของเขาได้รับการสร้างดังนั้นหนุนใจวันที่เราได้ฟังบทเรียนนี้คือวันที่พระเจ้ากำลังมาเรียกและกำลังมาเตือนว่าพระเจ้าเรียกให้คุณปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะและพระเจ้ากำลังท้าทายว่าสร้างคนสร้างทีมอย่าสักแต่ว่ารับความรอดอย่าสักแต่ว่ารับพระพรแต่พระเจ้าต้องการให้คุณกระจายความรอดและส่งต่อพระพรนี้ให้กับคนที่อยู่ในโลกใบนี้พระเจ้ามั่นใจว่าคุณทำได้ลองเริ่มต้นนะคะหันซ้ายหันขวาหาใครสักคนที่อยู่ในคริสตจักรคนที่เราสามารถเลี้ยงดูและคนที่เราสามารถสอนเขาได้และเขายอมรับการสอนที่มาจากเราแต่ว่าง่ายๆคือแทนที่จะหาจากคนในคริสตจักรนะคะหนุนใจให้เริ่มต้นโดยที่เราเป็นคนนำคนมาถึงอาณาจักรของพระเจ้าเพื่อนของเราคนในครอบครัวของเราคนในที่ทำงานของเราถ้าเรานำเขามาได้ด้วยตัวเองด้วยข่าวประเสริฐที่เราประกาศเขาก็จะเป็นลูกแกะฝ่ายวิญญาณที่จะเชื่อฟังแล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตามที่เราได้แนะนำในถ้อยคำของพระเจ้าประการที่3นะประการที่3อันนี้ก็สำคัญเป็นอีกเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้จังหวะนาฬิกามันไปตามจังหวะของมันอย่างแม่นยำประการที่3ก็คือว่าการทำงานผ่านกลุ่มคนขายการทำงานผ่านกลุ่มคนขายซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณพ่อพูดเสมอตั้งแต่ข้าพเจ้าเข้ามารับใช้พระเจ้าที่นี่ให้ทำงานตามกลุ่มคนขายเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าคืออะไรย้อนกลับไปเรากำลังพูดถึงนิมิตที่เป็นเหมือนกลไกและเราพูดถึงชิ้นส่วนต่างๆที่อยู่ในกลไกจำเป็นที่จะต้องได้รับการสร้างและมีอีกเทคนิคหนึ่งที่จะหนุนใจแล้วก็สอนเราว่าเราจะสร้างให้คนอยู่ในกลไกหรือว่าอยู่ในนิมิตได้ยังไงมีเทคนิคอันหนึ่งที่ในทีมในระบบของ G12 ใช้เรื่องนี้เป็นหลักนั่นก็คือว่าทำงานกับกลุ่มคนขายอย่าลืมนะคะว่านิมิตของ G12 ก็คือการนำคนการผนวกคนการสร้างคนและการส่งคนออกไปแล้วนำผ่านการประกาศผ่านการเป็นพยานแต่อย่าให้จบแค่นั้นนะคะเราพูดกันมาบ่อยๆถ้าเราแค่ประกาศเราแค่นำคนแล้วก็จบตรงที่ให้เขาตัดสินใจรับเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าแค่นั้นแล้วเราไม่มีระบบของการผนวกคนแล้วไม่มีระบบของการติดตามคนแล้วไม่มีระบบของการสร้างคนเปอร์เซ็นต์ในการที่เขาจะกลับไปทางเดิมหรือเลิกเชื่อพระเจ้า 90% นะคะคนจะหันกลับทางเดิมเมื่อไม่มีการดูแลดังนั้นในทางของพระเจ้าเราจึงในระบบของ G12 จึงไม่ได้เน้นแค่เรื่องของการนำคนแต่เราเน้นในเรื่องของการผนวกคนการผนวกคนก่อนที่จะสร้างคนเนี่ยเราจำเป็นจะต้องผนวกคนและการผนวกคนเนี่ยระบบ G12 ผนวกแบบไหนผนวกคนให้เข้ากับพระเจ้าผ่านค่ายสัมผัสพระเจ้าเขาจะรู้จักพระเจ้าพระบิดาพระเจ้าพระบุตรและพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ผนวกให้เขาเข้าไปติดสนิทกับพระเจ้าเมื่อเขารู้จักกับพระเจ้าเนี่ยเขาจะไม่มีทางเลิกเชื่อเมื่อเขามีประสบการณ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือการเปิดเผยการสำแดงจากพระเจ้าเขาจะไม่มีวันเลิกเชื่อและไม่เพียงแต่ผนวกเขากับพระเจ้าเท่านั้นหน้าที่ของเราคือผนวกเขากับคริสตจักรของพระองค์เราต้องยอมรับว่าบางครั้งการที่ใครบางคนมีความเชื่อหรือว่าติดสนิทกับพระเจ้าเพราะว่าเขามีความสนิทสนมกับเพื่อนบางคนที่อยู่ในคริสตจักรบางคนอยู่ที่โบสถ์เนี่ยเพราะว่าเพื่อนนะบางคนอยู่ที่โบสถ์เพราะว่าเพื่อนดังนั้นเนี่ยการที่เรานำคนมาแล้วผนวกเขาเข้ากับพระเจ้าอีกสิ่งหนึ่งที่คริสตจักรจำเป็นที่จะต้องทำก็คือผนวกคนเข้ากับคริสตจักรผ่านอะไรผ่านการที่นำให้เขารู้จักกับกลุ่มคนที่คล้ายคลึงกับเขากลุ่มคนที่คล้ายคลึงกับเขาเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะคะในพระธรรม1 โครินธ์บทที่12ข้อที่12กับข้อที่28บอกว่าถึงกายนั้นเป็นกายเดียวก็ยังมีหลายอวัยวะและอวัยวะเหล่านั้นแม้มีหลายส่วนก็ยังเป็นกายเดียวกันฉันใดพระคริสต์ก็ทรงเป็นฉันนั้นและพระเจ้าได้ทรงโปรดตั้งบางคนไว้ในคริสตจักรคือ 1. อัครทูต 2. ผู้เผยพระวจนะ 3. ครูบาอาจารย์แล้วต่อจากนั้นก็มีผู้กระทำการอิทธิฤทธิ์ผู้รักษาโรคผู้อุปการะผู้ครอบครองและผู้รู้ภาษาแปลกพระคัมภีร์ตอนนี้เน้นให้เห็นความสำคัญของกลุ่มคนที่คล้ายคลึงกันนะคะกลุ่มคนที่คล้ายคลึงกันแล้วก็เราเนี่ยสามารถค้นพบของประธานของแต่ละคนได้ง่ายเมื่อเขาอยู่ในกลุ่มคนที่มีความคล้ายคลึงกันนั่นหมายความว่ายังไงถ้าเราจะทำงานอย่างเป็นระบบให้คนเติบโตก็คือว่า
ผู้หญิงจะต้องนำผู้หญิงผู้ชายจะต้องนำผู้ชายคนที่อยู่ในครอบครัวคนมีครอบครัวก็นำคนในครอบครัวซึ่งปีนี้เราอยากจะเน้นในเรื่องของครอบครัวมากๆเลยนะคะแล้วก็วัยรุ่นก็จะต้องทำงานกับวัยรุ่นด้วยกันเองกลุ่มเด็กก็จะต้องดึงดูดกลุ่มเด็กด้วยกันเองผู้ใหญ่ก็ดึงดูดผู้ใหญ่ด้วยกันเองสตรีก็ดึงดูดสตรีด้วยกันเองบุรุษก็ดึงดูดบุรุษด้วยกันเองดังนั้นกลุ่มแบบนี้ก็คือกลุ่มคนค้ายไม่ว่าจะในเรื่องของเพศไม่ว่าจะในเรื่องของวัยหรือจะมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างก็คือเวลาที่กลุ่มคล้ายกันเนี่ยความสนใจของเขาจะคล้ายคลึงกันถ้าเราเอาผู้ใหญ่ไปดูแลเด็กความสนใจหรือว่าความแตกต่างเนี่ยมันมีมากมันจะทำให้เขาไม่สามารถผนวกกันได้เด็กต้องอยู่กับเด็กวัยรุ่นต้องอยู่กับวัยรุ่นแล้วก็คนมีครอบครัวเขาจะต้องสนุกสนานกับคนมีครอบครัวด้วยกันคุยเรื่องลูกด้วยกันคุยเรื่องสามีด้วยกันคุยเรื่องภรรยาด้วยกันมันมีรสชาติเพราะว่าเขาอยู่ในประสบการณ์ในแบบเดียวกันนี่คือสิ่งที่ระบบ G12 เน้นก็คือว่าพยายามผนวกคนที่เข้ามาให้เขาได้รู้จักกับคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันอันนี้จึงเป็นระบบที่คุณพ่อได้วางเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นเวลาที่มีผู้เชื่อใหม่จะต้องดูแลผู้เชื่อใหม่อยู่ในวัยไหนเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็จะต้องจัดคนดูแลให้อยู่ในวัยเดียวกันและสิ่งที่คุณพ่อเน้นย้ำเสมอก็คือว่าไม่ใช่แค่จัดพี่เลี้ยงให้นะแต่หน้าที่ของพี่เลี้ยงคืออะไรพาลูกแก่คนนั้นน่ะเข้ามารวมกลุ่มกับคนอื่นรู้จักกับคนอื่นๆที่อยู่ในคริสตจักรรู้จักกับกลุ่มคนที่มีความคล้ายคลึงกับเขาแล้วก็ไม่เพียงแต่เรื่องของเพศและวัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานก็จำเป็นที่จะต้องมีความรวมกลุ่มคนคล้ายมันจะมีความเข้าอกเข้าใจกันอย่างอัศจรรย์นะคะองค์ประกอบขององค์ประกอบที่แต่ละคนมีร่วมกันเนี่ยจะดึงดูดให้เข้ามารวมกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็มีเอกภาพเรารู้สึกว่าเรามีเพื่อนน่ะเราคุยกันถูกคอเรามีรสนิยมคล้ายๆกันเรามีความชอบแบบเดียวกันอันนี้ก็คือว่ามันทำให้เกิดการพัฒนาชุมชนแบบเป็นระบบนะคะถ้าในคริสตจักรเยาวชนรวมตัวกันเหนียวแน่นเยาวชนจะดึงดูดเยาวชนเข้ามาถ้าในคริสตจักรบุรุษรวมตัวกันเหนียวแน่นก็จะนำกลุ่มบุรุษเข้ามาให้อยู่ในคริสตจักรนะคะผู้เชื่อทุกคนเนี่ยได้รับข่าวประเสริฐเดียวกันมีหลักข้อเชื่อแบบเดียวกันแล้วก็เราควรจะใช้หลักการนั้นในการสร้างผู้นำแล้วก็ถ้าผลที่ตามมาก็คือว่าถ้าเรานำคนที่เป็นคนคล้ายกันมาผนวกด้วยกันแล้วก็ใส่นิมิตที่มาจากพระเจ้าหมายถึงเขาคล้ายกันไม่พอนะคะแต่เขามีเป้าหมายเดียวกันเอาอย่าลืมนะบางครั้งเขาเรียกว่าอะไรนะคริสตจักรก็พลาดไปก็คือว่ามารวมตัวกันสนุกสนานเฮฮาชอบดูหนังเหมือนกันพากันไปดูหนังชอบเที่ยวเหมือนกันพากันไปเที่ยวแต่ลืมกลไกอันแรกก็คือนิมิตที่มาจากพระเจ้าจึงบอกว่านิมิตเนี่ยต้องมาก่อนพอนิมิตปุ๊บแล้วก็มีนิมิตเป็นกลไกผู้เชื่อแต่ละคนเป็นชิ้นส่วนแต่ว่าพระเจ้าก็มีคำแนะนำว่าชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนจะทำงานตามกลไกก็ต่อเมื่อเขามีกลุ่มคนขายเวลาที่กลุ่มคนขายมารวมตัวกันได้แต่อย่าลืมจุดศูนย์กลางคือพระเจ้าและนิมิตของคริสตจักรแล้วก็นิมิตของพระเจ้ารวมตัวกันได้ใส่ภาระใจเข้าไปอันนี้เราสามารถใช้ได้ทั้งเรื่องของกลุ่มตามวัยแล้วก็ใช้ด้านของเรื่องของกลุ่มเซลล์นะคะเป็นกลุ่มคอเดียวกันน่ะแล้วก็จำเป็นที่จะต้องให้มีนิมิตที่มาจากพระเจ้าแล้วก็ในหนังสือเล่มนี้ที่นำมาถ่ายทอดเนี่ยได้บันทึกว่ากลุ่มคนที่มาอยู่รวมตัวกันโดยอาศัยความสนใจร่วมกันแสวงหาเป้าหมายอย่างเดียวกันแล้วก็มีแนวโน้มที่จะพึงพอใจในความต้องการแบบเดียวกันกลุ่มคนพวกนี้แหละจะพยายามทำให้นิมิตของพระเจ้าสำเร็จพยายามทำให้นิมิตของพระเจ้าสำเร็จแล้วก็โดยกลุ่มคนค้ายเนี่ยพระกิตติคุณของพระเจ้าสามารถเข้าถึงกลุ่มต่างๆในสังคมได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพเพราะเราตามกันได้ง่ายนะคะรุ่นของพ่อแม่ถ้าไปประกาศกับลูกหลานแล้วพอเขารับเชื่อเราก็ตามเขาไม่ได้แต่กลุ่มของลูกหลานเวลาเราพูดเชิญชวนให้เพื่อนมารับเชื่อแต่ให้คนรุ่นพ่อรุ่นแม่ไปตามมันก็ยากในการที่จะผนวกกันได้แต่พ่อแม่ตามกลุ่มของพ่อแม่ลูกหลานตามกลุ่มของเพื่อนมันเป็นตามกลุ่มคนคล้ายกลุ่มตามวัยเนี่ยมันง่ายแล้วก็ผู้เชื่อใหม่ที่เข้ามาในคริสตจักรเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาไม่เพียงแต่ปรารถนาจะอยากจะรู้จักกับพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้นนะคะแต่เขาปรารถนาที่จะมีสังคมเขาปรารถนาที่จะมีสังคมเขาปรารถนาที่จะมีคนที่คุยกับเขาได้รู้เรื่องนี่คือสิ่งที่เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่เราจะต้องไม่ละเลยหลายครั้งเราต้องยอมรับว่า
ถ้าคริสตจักรของเราด้อยในคนกลุ่มไหนเนี่ยด้อยในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าด้อยในเรื่องของการสร้างผู้นำในระดับกลุ่มคนแบบนั้นเนี่ยเราจะขาดกลุ่มบุคคลแบบนั้นในคริสตจักรเพราะว่าเขาเข้ามาแล้วเขาไม่มีเพื่อนแม้ว่าเขาอยากจะรู้จักกับพระเจ้าแต่เข้ามาแล้วไม่รู้จะคุยอะไรกับใครเขาก็จะอยู่ที่นี่ไม่ได้ดังนั้นคริสตจักรจึงต้องมีความจำเป็นในการที่จะพัฒนาทุกๆคนตั้งแต่เด็กเยาวชนคนทำงานคนในครอบครัวบุรุษสตรีเพื่อที่แต่ละคนจะสามารถเป็นเพื่อนกับคนในกลุ่มเดียวกับเราได้นะคะดังนั้นสิ่งนี้ก็สำคัญมากแล้วก็ถ้าผู้เชื่อใหม่เข้ามาแล้วเขามีกลุ่มของตัวเองเป็นกลุ่มคนค้ายเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนอารมณ์แบบเขาไม่ได้เป็นส่วนเกินเขาเป็นส่วนหนึ่งดังนั้นหน้าที่ของคริสตจักรก็คือว่าต้องทำให้คนรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรไม่ใช่เป็นส่วนเกินนะคะแล้วก็หนุนใจเพิ่มเติมก็คือว่ากลุ่มเยาวชนเนี่ยมีส่วนสำคัญในการสร้างความเจริญเติบโตของคริสตจักรซึ่งเป็นกลุ่มที่เราจะต้องเน้นเพราะเป็นกลุ่มที่มีกำลังเขาเรียกว่าอะไรมีกำลังมีเรี่ยวแรงแล้วก็เคลื่อนงานได้ง่ายวันนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นผลว่าเยาวชนทำอะไรแต่ว่า10 ปีผ่านไปเยาวชนเขาจะกลายเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็เราเห็นในอาณาจักรของพระเจ้าเราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยผู้รับใช้ในยุคปัจจุบันเนี่ยประเภทพวก40หรือ50ปีเนี่ยพวกนี้ถูกสร้างมาอย่างเข้มแข็งตั้งแต่สมัยเขา20ปีนะคะเราจึงได้เห็นบุคคลนี้มีอิทธิพลกับคริสตจักรในปัจจุบันดังนั้นคริสตจักรจะต้องทำคืออะไรสร้างคนในยุคนี้สิคะคนที่20คนที่ยังไม่ถึง10ปีผ่านไปแป๊บเดียวแล้วเราจะอัศจรรย์ถ้าเราสร้างคนที่เป็นคนรุ่นใหม่อีก10 ปีผ่านไปอีก20 ปีผ่านไปเขาจะเป็นคนสำคัญของคริสตจักรในประเทศไทยนะคะแล้วก็แต่ไม่ได้หมายความว่าเยาวชนเท่านั้นที่สำคัญแล้วมาดูกลุ่มผู้ชายหรือว่ากลุ่มบุรุษนะคะก็เราสามารถยกระดับของกลุ่มบุคคลเหล่านี้ให้กลายเป็นปุโรหิตในครอบครัวแล้วก็เป็นผู้นำในสังคมได้เพราะว่าในทัศนะของพระคัมภีร์สามีก็คือเป็นผู้นำสามีก็คือเป็นศีรษะแล้วก็ในระบบ G12 ต้องการเน้นให้สามีเป็นผู้นำในครอบครัวแล้วก็เป็นปุโรหิตที่จะต้องรับผิดชอบต่อครอบครัวของตนนะคะแล้วก็คือเราคิดดูสิถ้าสมมุติว่าเราสร้างรากฐานของคนที่เป็นผู้ชายเป็นสามีแล้วเขาเป็นสามีที่ดีเขาเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีสังคมของเราก็จะมีความสุขนะคะแล้วก็กลุ่มผู้หญิงก็สำคัญอีกเช่นเดียวกันเพราะว่ากลุ่มผู้หญิงก็สามารถที่จะสนับสนุนแล้วก็ร่วมในนิมิตของคริสตจักรได้ถ้าเราศึกษาเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคริสตจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือคริสตจักรของอาจารย์โชที่ประเทศเกาหลีใต้จุดเริ่มต้นมาจากกลุ่มคนไหนจุดเริ่มต้นมาจากกลุ่มคนที่เขาเรียกว่าอาจุม่าเนี่ยแหละค่ะอาจุม่าก็คือคุณป้าที่ไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้านเฉยๆแต่ว่าเป็นคนที่เป็นส่วนใหญ่ของคนในคริสตจักรแล้วก็ใช้กลุ่มอาจุม่านั่นแหละที่จะเคลื่อนงานก็คือมาทำกลุ่มเซลล์ก็แล้วกันเพราะว่าอยู่ว่างๆไม่ได้ทำอะไรแล้วในที่สุดจากการอยู่ว่างๆมารับใช้พระเจ้ามันก็กลายเป็นคริสตจักรเคลื่อนไปได้อย่างอัศจรรย์เลยดังนั้นกลุ่มของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นกลุ่มสตรีเนี่ยก็สำคัญนะคะแล้วก็กลุ่มของครอบครัวก็เช่นเดียวกันกลุ่มของครอบครัวก็คือว่าครอบครัวเนี่ยเป็นหน่วยเล็กที่สุดในสังคมแต่ถ้าหน่วยเล็กนั้นเราสร้างอย่างมีประสิทธิภาพก็จะทำให้คริสตจักรมีประสิทธิภาพซึ่งย้ำอีกครั้งว่าในปีนี้หรือในปีต่อๆไปก็ตามเราจะเน้นสร้างในเรื่องของกลุ่มของครอบครัวเพราะว่าอะไรปัญหาของคริสตจักรส่วนใหญ่เกิดจากปัญหาของครอบครัวสามีภรรยาไม่เข้าใจกันสามีภรรยาไม่ได้มีบทบาทไม่ได้ทำบทบาทของตัวเองอย่างถูกต้องคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มีบทบาทอย่างถูกต้องต่อลูกของตนเองมันก็เลยเกิดปัญหาของครอบครัวแต่ว่าถ้าคริสตจักรนะคะเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยให้ครอบครัวของเขาเข้มแข็งขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นมันก็จะเป็นข้อดีกับคริสตจักรแล้วมันก็จะเป็นข้อดีต่อสังคมด้วยแล้วก็แม้แต่พันธกิจของคริสตจักรเด็กก็ตามก็เป็นส่วนสำคัญในการเตรียมคนรุ่นต่อไปดังนั้นเราจะพบว่าในปีที่ผ่านมาหรือกระทั่งในปีต่อๆไปเราก็จะสนับสนุนให้คริสตจักรเด็กได้มีโอกาสแสดงออกถึงความรู้ความสามารถแล้วก็สนับสนุนให้เด็กแต่ละคนติดสนิทกับพระวจนะของพระเจ้าเราจึงนำเด็กเข้าสู่กิจกรรมต่างๆของสมาคมพระคริสตธรรมไทยสมาคมพระคริสตธรรมไทยเขาให้มีกิจกรรมอะไรทั้งคัดลอกพระคัมภีร์หรือว่าท่องจำหรือว่าแข่งขันข้อพระคัมภีร์เราสนับสนุนเราส่งหมดเลยเพราะอะไรเพราะว่ากลุ่มเด็กเหล่านี้คืออนาคตของเราก็ต้องทุ่มเทนะคะดังนั้นที่อยากจะหนุนใจก็คือว่า
คนกลุ่มคล้ายเนี่ยมันจะสามารถเคลื่อนการงานของพระเจ้าได้ง่ายขึ้นและในคริสตจักรเนี่ยจำเป็นจะต้องมีกลุ่มคนอย่างหลากหลายและคุณจะเป็นตัวแทนของคนในกลุ่มคล้ายแบบเดียวกันกับคุณวันนี้ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจลองมองหานักธุรกิจที่จะเข้ามาเป็นในกลุ่มคล้ายกันคุณเป็นแม่บ้านก็นำคนในแบบเดียวกันคุณเป็นเยาวชนหรือคุณจะเป็นใครก็ตามนำคนที่คล้ายคลึงกันได้เข้ามาแล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างชีวิตของเขานะคะแต่ละคนเนี่ยแม้จะแตกต่างแต่ได้รับการสำแดงจากพระวิญญาณองค์เดียวกันและใน1โครินธ์บทที่12ข้อที่7บันทึกว่าการสำแดงของพระวิญญาณนั้นมีแก่ทุกคนเพื่อประโยชน์ร่วมกันไม่ว่าวันนี้เราจะเป็นชิ้นส่วนไหนที่อยู่ในกลไกของจังหวะเวลาถ้าเราทุกคนได้รับการสำแดงแบบเดียวกันและมีความเชื่อแบบเดียวกันและมีพระเจ้าองค์เดียวกันเราควรที่จะรับการเสริมสร้างเพื่อที่จะอยู่ในกลไกนั้นอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้จังหวะเวลาที่พระเจ้ากำหนดไว้ในชีวิตของเราแต่ละคนและในคริสตจักรจะได้เคลื่อนไปอย่างถูกต้องแล้วก็เคลื่อนไปอย่างแม่นยำอย่าลืมนะคะนิมิตต้องมาเป็นอันดับแรกอยู่ในนิมิตมีนิมิตขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลาในทุกๆด้านแล้วก็อย่าลืมในประการที่2ก็คือจะต้องสร้างผู้เชื่อแต่ละคนให้เขาเติบโตขึ้นและเวลาที่เราสร้างคนอื่นอย่าลืมสร้างตนเองก่อนสร้างบนพื้นฐานของพระวจนะของพระเจ้ายอมรับการสร้างจากพี่เลี้ยงของเราแล้วคนที่อยู่เหนือเราอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าอย่าลืมเรื่องของกลุ่มคนขายนี่คือกลุ่มสำคัญแล้วก็เป็นรูปแบบที่สำคัญที่จะทำให้คริสตจักรของพระเจ้าเคลื่อนไปได้ก็ขอฝากเอาไว้นะคะไม่ว่าเราอยู่จุดไหนเป็นชิ้นส่วนใดก็ตามในนาฬิกาของพระเจ้าที่อยู่ในคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพให้เราทำหน้าที่ในการเป็นชิ้นส่วนนั้นอย่างดีที่สุดอยู่ในกลไกของพระเจ้าและพระเจ้าเมื่อพระเจ้าอวยพรให้นิมิตของคริสตจักรสำเร็จชีวิตของเราก็จะสำเร็จตามนิมิตที่มาจากพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในช่วงเวลานี้ขอบคุณที่เตือนให้เราเห็นถึงความสำคัญของนิมิตความสำคัญของการสร้างคนและความสำคัญของการขยายพระกิตติคุณผ่านทางกลุ่มคนขายขอให้เราแต่ละคนจะเป็นชิ้นส่วนสำคัญในนาฬิกาของพระเจ้าเพื่อให้จังหวะแต่ละก้าวจะสามารถถูกต้องแม่นยำพระเจ้าจะได้รับเกียรติผ่านชีวิตของเราแล้วขอบคุณพระองค์เราจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนแล้วพบกันในตอนต่อไปในสัปดาห์หน้านะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ